โดนนะครับน้าเปรี้ยวโดนนะครับหัวเรืออิงสี่นะครับเดี๋ยวตาขายใช้เหยื่อสีอะไรอ๋อผมใช้สีน้ำเงินอยู่แล้วครับผมไม่สีน้ำเงินทั้งลำแล้ว ผมไม่เคยเปลี่ยนสีเลยครับทางนู้นพอเพื่อนมีแต้มตามก็เริ่มแบบเปลี่ยนเหยื่ออีกแล้วครับมาครับมาเบ็ดครับทางนู้นน้าตานะครับเบ็ดมันเละครับเปลี่ยนเหยื่อซังมาตัวครับเบ็ดมันเละเบ็ดมันเละมาตกปลาทีนี้ขนเหยื่อมา3 ตันนะครับเหลือกลับบ้านกี่ตันเหลือกลับบ้าน2 ตัวเอาไปขายหมดรวมไปอีกเอาไปปล่อยให้ปลามันกินเป็นอ็อกเซสซอรี่ติดปากไปเอาไปโชว์เพื่อนนะเมื่อวานนะตู่พาไปถล่มฝูงอะไรมานะครับเมื่อวานพาไปถล่มฝูงบาราคูด้าและสายบัวฟังเสียงลอกกันเปรี้ยวครับวิ่งดีนะครับเอาไปยั่วคนที่ชอบฟังเสียงลอกนะครับใหญ่ยังไงใหญ่เลยใหญ่นะเรื่อยทางนี้มันมีสัญญาณไหมนะตรงนี้น่าจะเอาตรงไหนไม่มีสัญญาณนะครับนี่เราออกมาจะลองร้อยแล้วครับนะมีสัญญาณก็เฉพาะในการปลูกน้าแหละไม่รู้จะตั้งไว้ทำไมว่าทำไมถึงไม่ตื่นไม่กล้าไม่ปลุกนี่โยนมาแล้วบอกด้วยนะครับอีกนานครับได้ตัวพอแล้วตาที่แม่งลงไปที่เดิมอีกอะปลาไปท้ายเรือนะครับคนอัดไม่บอกอัดมา10มันลงไป10อะช่วงนี้คลิปจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำลึกแล้วก็ปลาค่อนข้างตัวใหญ่นะครับวันนี้โอกาสดีได้ออกมาข้างนอกนะครับน้าเปี้ยน้าแก๊ปก็เป็นสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการนะครับแล้ววันนี้ลากมาด้วยกับนาตะนะครับตะตึงต่วงนะครับโปรนะโปรวันละตัววันนี้2 ตัวนี่หว่า2 ตัวแล้วนะตัวที่3มันจะมานะเร็วๆเร็วๆเหอะตกเดี๋ยวจะหย่อนไปเดี๋ยวมันจะโดนกันนี่ไงมีขู่เพื่อนด้วยมีเสียงอะไรเสียงได้ปลา2 ตัวเสียงดังเมื่อกี้ตัวแรกปล่อยปลาไปหน้าซิดหมดแล้วผัดกันลอกตรงนี้ลูกประตูโม่จุดตัวเบลอนะตัวครับตัวใหญ่ใหญ่กว่าท่าอีกตัวนี้10 อัพนะครับ 100%ครับเป็นสียักษ์เลยครับตัวนี้นักเรียนตกใจดูครับดูครับติดเต็มโอ้โหสะบัดน้ำใส่กล้องโบกหางทีเดียวนี่ออกไป10 กว่าเมตรอะยังครับไม่มาหรอกไม่มาครับเป็นทั้งสังมานะสังใช่ลูกที่เราไว้ไหมเอาไม่ได้ลองจะถอยนะครับขับวนเริ่มเลยนะครับดูตัวครับนักเรียวครับเดี๋ยวภาพนิ่งกันครับ